สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคิวน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดพลาสติกนะครับผมขวดประมาณครึ่งลิตรนะครับผมจะนำมาทำปืนฉีดน้ำในการเล่นสงกรานต์นะครับผมปืนฉีดน้ำทั่วไปครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกใช้แล้วครับผม